มากกว่าการปล้นแต่นี่คือโครงการการปล้นธนาคารที่ใหญ่ที่สุดที่เคยเกิดขึ้นบนโลกนี้มากราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวสุขทุกคนนะครับก็กลับมาเจอกันเป็นประจำอีกเช่นเคยและวันนี้ผมได้หยิบยกคดีดังและเป็นอีกหนึ่งคดีที่โด่งดังระดับโลก The Banco Central Burglary และเพื่อให้เข้าใจความยิ่งใหญ่ของคดีนี้เราต้องมองว่ามันไม่ใช่การปล้นที่ธรรมดาแต่มันเป็นโครงการการก่อสร้างวิศวกรรมที่ต้องใช้ทั้งทุนเวลาความรู้เฉพาะทางและรวมไปถึงการบริหารการจัดการที่ซับซ้อนและโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี 2005 ณ เมืองฟอร์ตาลิซาที่ประเทศบราซิลซึ่งในขณะนั้นประเทศบราซิลเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำทางสังคมสูงและยังรวมไปถึงเป็นแหล่งรวมของอาชญากรรมและผู้มีอิทธิพลอีกด้วยโดยจุดเริ่มต้นแผนการอันทะลวงโลกนี้เริ่มขึ้นจากการรวมตัวของผู้เชี่ยวชาญที่แต่ละคนนั้นไม่ใช่คนธรรมดาโดยพวกเขาเริ่มจากการขุดใต้ดินโดยเขารู้ว่าการปล้นธนาคารนั้นมีระบบการรักษาความปลอดภัยที่สูงมากและด้วยเทคโนโลยีในสมัยนั้นไม่สามารถทำได้แต่ต้องหาจุดที่อ่อนที่สุดที่ไม่มีใครคาดคิดนั่นก็คือผืนดินโดยต่อมาอาเลเมาได้รวบรวมทีมงานกว่า30ชีวิตโดยเขาได้คัดเลือกจากผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านทั่วประเทศบราซิลและหนึ่งในนั้นคือผู้ที่มีความรู้ทางด้านธรณีวิทยาการวางผังเมืองและการคำนวณโครงสร้างและยังรวมไปถึงการออกแบบและควบคุมการขุดอุโมงค์อีกด้วยโดยอาเลเมานั้นได้จ้างทีมขุดเจาะที่มีประสบการณ์ทำงานใต้ดินสูงและทำงานเกี่ยวกับใต้ดินมากกว่า20ปีและต่อมาทีมเทคนิคของอาเลเมาโดยเขามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เพื่อวางระบบไฟฟ้าและรวมไปถึงระบบไฟและระบบอากาศในอุโมงค์เพื่อหลบหลีกเซ็นเซอร์ต่างๆและต่อมาเขาได้จ้าง Security และทีมรักษาความปลอดภัยที่คอยรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดตลอด24ชั่วโมงโดยต่อมาอาลาเมาได้ก่อตั้งบริษัทกามาซึ่งเป็นบริษัทที่เขาก่อตั้งเองและนี่เองที่ทำให้โลกต้องตะลึงกับความอัจฉริยะของเขาโดยอาลาเมานั้นได้ตั้งบริษัทเพื่อบังหน้าไว้เพื่อที่จะทำการขุดอุโมงค์ใต้ดินโดยดินที่เขาขุดออกมานั้นมีประมาณ90ตันและโดยพวกเขาได้เอาดินทั้งหมดนี้ไปทิ้งที่แม่น้ำโดยโครงสร้างอุโมงค์ที่เขาทำนั้นโดยขนาดอุโมงค์มีความสูงประมาณ70เซนและกว้างพอดิบพอดีที่จะให้สำหรับคนคนหนึ่งข้ามผ่านได้อย่างสะดวกและความแข็งแรงของผนังนั้นเขาปูด้วยพลาสติกเพื่อกันความชื้นและค้ำยันด้วยโครงไม้ที่มีความแข็งแรงตลอดแนวเพื่อป้องกันการถล่มของดินทรายและต่อมาระบบไฟฟ้าและระบบปรับอากาศมีการลากสายไฟจากบันเชาเข้าไปในอุโมงค์เพื่อให้แสงสว่างจากหลอดไฟและติดตั้งไฟเป็นระยะและที่สำคัญคือระบบระบายอากาศในนั้นที่ใช้พัดลมและท่อ PVC ขนาดใหญ่เพื่อหมุนเวียนและป้องกันการขาดออกซิเจนซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งในการทำงานใต้ดินเป็นเวลานานและโดยโครงการนี้เขาใช้เวลาถึง3 เดือนในการขุดเจาะอุโมงค์โดยทีมงานทั้งหมดนั้นต้องทำงานตลอด24ชั่วโมงโดยไม่มีวันหยุดเลยโดยเมื่อพวกเขาขุดอุโมงค์จนครบแล้วและได้เป้าหมายตามที่กำหนดเขาก็เริ่มปฏิบัติการโดยพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับคอนกรีตเสริมเหล็กหนา1 เมตรซึ่งเป็นด่านสุดท้ายโดยทีมงานของเขาได้ใช้เครื่องเจาะไฟฟ้าและไฮดรอลิกที่ส่งพลังในการเจาะทะลุทะลวงซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายและส่งเสียงดังและสะเทือนเป็นอย่างมากแต่ด้วยการทำงานจากใต้ดินและเลือกช่วงเวลาสุดสัปดาห์
และธนาคารได้ทำการปิดทำการทำให้เสียงและแรงสั่นสะเทือนถูกดูดซับไปจากเซ็นเซอร์และไม่สามารถตรวจจับได้การเลือกเงินที่จะขโมยของแก๊งนี้มีความรอบคอบและแก๊งนี้ได้เลือกธนบัตรที่ใช้แล้วพวกเขาขโมยเงินเฉพาะธนบัตรมูลค่า50เหรียญที่ถูกใช้งานแล้วซึ่งธนาคารกลางได้รวบรวมไว้เพื่อรอการตรวจสอบและทำลายโดยธนบัตรเหล่านี้แตกต่างจากธนบัตรใหม่ที่เพิ่งพิมพ์ออกมาจากโรงงานเพราะจะไม่มีการบันทึกหมายเลขserial numberไว้ในระบบทำให้แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะติดตามจับกลุ่มคนร้ายและหลังจากนั้นเขาได้ใช้เวลาทั้งสัปดาห์ในการขนย้ายเงินสดหนัก 3.5 ตันผ่านอุโมงค์กลับมาอย่างบ้านเช่าและพวกเขาก็ได้ขนเงินเข้ารถตู้และรถบรรทุกหลายคันหลบหนีกันไปคนละทิศละทางก่อนที่พนักงานธนาคารจะมาพบความจริงในเช้าวันจันทร์ในช่วงหลายปีต่อมาสมาชิกเกือบทั้งหมดก็ได้ถูกจับกุมและมีบางคนที่เสียชีวิตและหนึ่งในผู้บงการนั่นก็คืออาลีเมาโดยตัวเขาได้หลบหนีเจ้าหน้าที่นานกว่า2 ปีก่อนที่จะถูกจับในปี 2008หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้สามารถกดไลค์กด Subscribe หรือจะกดปุ่มซุปเปอร์แตงเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสุขนำเรื่องราวดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ